คลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลยข้อสอบจำลองนะฮะซึ่งก็จะใกล้เคียงกับข้อสอบจริงในวิชาการบัญชีนะครับที่เป็นข้อสอบอัตนัยครั้งที่39สรุปให้ฟังก่อนคร่าวๆนะฮะก็คือในข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของต้นทุนช่วงการผลิตโดยต้นทุนช่วงการผลิตเนี่ยไม่ออกข้อสอบมานานแล้วนะฮะแต่ว่ารอบนี้ผมก็ได้มีการติวในเรื่องของต้นทุนช่วงใครที่มาติวสดหรือว่าดูคลิปวิดีโอออนไลน์เนี่ยก็น่าจะทำได้เพราะว่าแม้จะออกมาในเรื่องที่นานๆออกทีแต่ว่าออกมาแล้วเนี่ยออกไม่ลึกเมื่อออกไม่ลึกแล้วเนี่ยข้อนี้น่าจะทำกันได้เพราะมันง่ายเลยนะฮะมันง่ายเลยก็ผมจำได้ว่ามันมีคำสั่งให้ทำเนี่ยนะฮะกขอคงจฉนี่เนี่ยฮะ6คำถามนะฮะโดย6คำถามนี้เนี่ยมันจะอยู่ในรายงานการผลิตอยู่ในรายงานการผลิตเลยคือถ้าเกิดเราเรียนเรื่องต้นทุนช่วงเนี่ยเรื่องหลักก็คือทำรายงานการผลิตโดยรายงานการผลิตที่ผมสอนเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ด้วยกัน4ส่วนในรายงานส่วนที่1ก็คือหน่วยผลิตหน่วยนำเข้าเนี่ยนะฮะส่วนที่2ก็คือหน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูปส่วนที่3ก็คือต้นทุนต่อหน่วยส่วนที่4ก็คือสรุปโดยสรุปนั้นแบ่งออกเป็นที่เสร็จกับงานระหว่างผลิตแล้วก็หน่วยเทียบเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยมันก็จะเป็นทั้ง DM กับต้นทุนแบบสภาพนะฮะแล้วก็คำนวณต้นทุนต่อหน่วยก็คำนวณต้นทุนต่อหน่วยทั้ง DM DL และ MO เนี่ยคือโครงสร้างมันนะฮะคราวนี้ข้อสอบที่ออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำรายงานแบบเต็มแต่เขาถามมาจุดใดจุดหนึ่งเช่นข้อกอไก่เนี่ยให้คำนวณหน่วยเทียบก็คือให้ทำโครงสร้างนี้แหละฮะเนี่ยคือข้อกอไก่ข้อขอไข่ให้หาต้นทุนต่อหน่วยวัตถุดิบทางตรง DM ต่อหน่วยก็อยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยขอไข่คอควายให้หา DL ต่อหน่วยก็อยู่ตรงนี้ฮะคอควายงองู MO ต่อหน่วยก็อยู่ตรงนี้ฮะงองูจอจานถามว่าต้นทุนที่ผลิตเสร็จที่โอนไปแผนกที่2นั้นเป็นตัวเงินกี่บาทเนี่ยนะฮะต้นทุนผลิตเสร็จเป็นเงินกี่บาทอยู่ตรงนี้ฮะจอจานและชอชิงก็คืองานระหว่างผลิตไปงวดที่ยังไม่เสร็จและจะรอทำต่อในงวดถัดไปนั้นเท่าไหร่งานระหว่างผลิตปลายงวดที่เป็นตัวเงินบาทเนี่ยนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะฮะชอชิงสรุปแล้วส่วนที่1มันไม่ออกสอบนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดส่วนที่1มันออกสอบมันจะมีผลกระทบกับข้อมูลตรงนี้ที่มันอาจจะทำให้ยากหน่อยเพราะว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีงานระหว่างผลิตต้นงวดแต่เนื้อหาของมันมีงานระหว่างผลิตต้นงวดก็จริงอยู่แต่สิ่งที่เขาถามเนี่ยเขาถามในส่วนที่มันเป็นเบสิกนะฮะดังนั้นตรงนี้เขาก็เลยไม่เอามาถามเขาจะเอามาถามมันจะมีเรื่องงานระหว่างผลิตต้นงวดเข้ามาด้วยนะส่วนหน่วยเทียบเท่าเนี่ยเนื่องจากคำสั่งถ้าเกิดมันมีงานระหว่างผลิตต้นงวดเนี่ยนะฮะมันดูเป็นเนื้อหาที่ยากแล้วเขามีงานระหว่างผลิตต้นงวดแล้วเราก็ต้องใช้ทฤษฎีว่าจะเป็นแบบไฟโฟหรือเอเวอเรสต์ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบไฟโฟตรงนี้จะยากเพราะว่ามันจะต้องเอาไปหักกับงานระหว่างผลิตต้นงวดด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบถัวเฉลี่ยจะเป็นแบบพื้นๆแบบเบสิกเลยนะฮะซึ่งข้อนี้เขาออกมาแบบถัวเฉลี่ยก็แบบง่ายเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวิธีถัวเฉลี่ยก็พื้นๆตรงสรุปเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบไฟโฟจะยากเพราะว่าตรงสรุปเนี่ยมันจะต้องแบ่งออกเป็นที่เสร็จเนี่ยมันจะต้องแบ่งออกเป็นต้นงวดเอามาทำต่อให้เสร็จกับงวดนี้ที่ใช้ไปแล้วเสร็จนะมันก็จะยากดังนั้นในโจทย์ข้อนี้แม้จะมีงานระหว่างผลิตต้นงวดแต่ข้อสอบให้ทำแบบเอเวอเรสต์แบบถัวเฉลี่ยแล้วก็เลือกขามาในส่วนที่แบบเบสิกหมดเลยดังนั้นก็เลยบอกว่าแม้โจทย์จะดูใหญ่คือดูยากเนื้อหาดูยากแต่ว่าโดยเนื้อหาของมันแล้วเนี่ย
มันเอาเนื้อหาพื้นฐานของเรื่องนี้มาออกเลยนะฮะดังนั้นข้อนี้ก็ตามที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่น่าจะยากนะฮะจำได้ว่าตรงนี้เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยรวมเนี่ยนะฮะมันได้เท่ากับ100 บาทครับใครที่ทำมาข้อสอบรอบนี้นะฮะได้100 บาทก็ทำถูกโดยจำได้ว่า DM เนี่ย50 DL 30และ MO 20รวมกันก็คือ100 บาทแล้วต้นทุนที่เสร็จในงวดนี้เนี่ยนะฮะเท่ากับ 90,000 และงานระหว่างผลิตเท่ากับ 12,000 ส่วนหน่วยเทียบนี่จำได้ว่า DM เนี่ย960ส่วน CC เนี่ยจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่า880หรือว่า560เนี่ยจำไม่ได้นะแต่อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยลองเช็คดูก็ได้นะว่าทำถูกหรือไม่เนี่ยก็คือตรงเนี้ยต้องได้หน่วยเทียบของ DM 960แน่นอนตรงนี้ต้องได้100แน่นอนตรงนี้ได้ 90,000 ตัวนี้ได้ 12,000 ตัวนี้นี่น่าจะได้50อันนี้100% เลยคือ50 บาทต่อหน่วย30 20หรือ20 30เนี่ยผมจำไม่ได้ประมาณนี้นะฮะนี่คือลักษณะข้อสอบที่ออกคราวนี้มาดูข้อสอบจำลองผมนะฮะก็พยายามใช้ตัวเลขให้มันคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่100%นะฮะแต่ประมาณสัก95%ได้ก็ในโจทย์นะฮะผมก็นั่งเขียนโจทย์อยู่ก็คือข้อสอบเนี่ยออกง่ายเนื่องจากมี2แผนกก็จริงอยู่แต่ให้ทำแผนกแรกนะเมื่อเป็นแผนกแรกก็เลยไม่มีต้นทุนรับโอนมาเพราะเป็นแผนกแรกเขาออกข้อสอบให้ง่ายที่สุดแล้วออกแผนกแรกถ้าออกแผนกต่อไปที่ไม่ใช่แผนกแรกเนี่ยอันนี้ยากค่อยบ่นได้ว่าเขาออกข้อสอบยากแต่อันนี้ออกแผนกแรกถือว่าใจดีมากก็มีแผนกผลิตและก็แผนกประกอบคือ2แผนกนี้คือแผนกผลิตและแผนกประกอบแผนกแรกที่ผลิตก็คือแผนกผลิตเสร็จส่งไปแผนกประกอบแผนกประกอบเสร็จกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะให้งานระหว่างผลิตต้นงวดมาเท่ากับ 1,000 หน่วยแล้วก็บอกว่าใช้ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงไป 100% ต้นทุนแปรสภาพไป 10% ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเลยเพราะว่าไม่ได้เอางานระหว่างผลิตต้นงวดมาใช้เลยในสิ่งที่เขาถามดังนั้นแม้โจทย์จะให้มาเราก็ไม่เอามาใช้นะฮะโจทย์หลอกเริ่มนำเข้าสู่กระบวนการผลิต 5,000 ก็ไม่เอามาใช้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขาถามโอนไปแผนกประกอบ 800 อันนี้เอามาใช้งานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกผลิต 200 หน่วยเนี่ยเอามาใช้ส่วนงานระหว่างผลิตปลายงวดของแผนกประกอบเนี่ยไม่เอามาใช้เขียนมาให้มันดูเยอะเราต้องเลือกมาให้ถูกนะฮะแล้วก็มีต้นทุนในการผลิตต้นงวดทั้ง DM DL MO นะฮะแล้วก็มีต้นทุนในการผลิตระหว่างงวดทั้ง DM DL MO มาเนี่ยนะฮะคือโจทย์มีแค่นี้เองคราวนี้เราก็มาทำตามคำสั่งเลยคำสั่งที่ 1บอกว่าให้คำนวณหน่วยเทียบหน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูปหน่วยเทียบเท่าสำเร็จรูปเราตั้งที่หัวข้อเลยฮะมันคือ DM กับ CC ก็คือต้นทุนแปรสภาพนะครับก็คือค่าแรงตรงหรือค่าใช้จ่ายกำลังก็ได้นะได้ตัวเลขอะไรมาก็คือเป็นของค่าแรงและของค่าใช้จ่ายกำลังด้วยโอเวอร์ออลมาก็คือเริ่มตั้งแต่ที่เสร็จครับกับงานระหว่างผลิตปลายงวดมีโครงสร้างอยู่แค่นี้นะฮะเป็นแบบถัวเฉลี่ยนะฮะข้อสอบออกมาง่ายถ้าออกไฟโฟเนี่ยจะยากกว่านี้คราวนี้หน่วยที่เสร็จเท่าไหร่ก็ดูในโจทย์บอกมาว่าในแผนกผลิตเองเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเสร็จเขาบอกว่าโอนไปแผนกประกอบเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันคือที่เสร็จของแผนกเขาแล้วเขาถึงโอนไปให้แผนกประกอบซึ่งแผนกประกอบเป็นแผนกที่2 800 หน่วยเนี่ยนะฮะก็เอา800คูณ 100% เลยเพราะมันเสร็จมันต้องใช้ต้นทุนเป็น 100% ทั้ง DM และ CC ส่วนงานระหว่างผลิตไปงวดเนี่ยเขาบอกว่าในแผนกผลิตมีงานระหว่างผลิตไปงวดอยู่200 หน่วยโดยใช้วัตถุดิบทางตรงไปแล้ว 80% ส่วนต้นทุนแปรสภาพใช้ไป 20% ตรงนี้เราก็จะต้องตั้งที่200เหมือนกัน200สำหรับวัตถุดิบทางตรงเนี่ยปลายงวดใช้ไป 80% ได้เท่ากับ160ของวัตถุดิบ160 หน่วยและต้นแปรสภาพใช้ไป 20% ได้เท่ากับ40
แล้วเราก็รวมกันครับเนี่ยนะฮะรวมกันก็ได้960ตัวนี้ได้840เนี่ยนะคือข้อขอไก่ต่อไปข้อขอไข่บอกว่าให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยของวัตถุดิบทางตรงต้นทุนต่อหน่วยของวัตถุดิบทางตรงเวลาคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะฮะเราก็เอาต้นทุนของวัตถุดิบงวดนี้บวกกับในงวดก่อนเอามารวมกันนะฮะก็คือเราก็เอา DM เขาเรียกว่าต้นงวดแล้วกันนะฮะต้นงวดกับ DM ปัจจุบันมาใส่นะฮะถ้าเป็นวิธีไฟโฟเนี่ยมันจะไม่เอาต้นงวดมานะฮะเอาแค่ติงงวดปัจจุบันมานะฮะถ้าเป็นไฟโฟแต่อันนี้เนี่ยก็บอกเป็นวิธีถัวเฉลี่ยเราเลยต้องเอาทั้งต้นงวดและปัจจุบันมารวมกันต้นงวดเนี่ยมี 8,000 ปัจจุบันก็คือวัตถุดิบทางตรงใช้ไป 40,000 รวมกันเท่ากับ 48,000 จะหาต้นทุนต่อหน่วยนะฮะดังนั้นวิธีการทำก็คือไอ้ตัวนี้คือต้นทุนตัวนี้คือหน่วยเทียบและนี้ก็คือต่อหน่วยดังนั้นเมื่อรับต้นทุนแล้ว 48,000 หน่วยเทียบก็เอามาเลยฮะ960 48,000 หาร 960 นะฮะก็ได้เท่ากับ50เนี่ยนะฮะก็จบแล้วข้อขอไข่เขาให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยวัตถุดิบก็คือ50 บาทต่อหน่วยนะฮะข้อขอควายก็คือต้นทุนต่อหน่วยของค่าแรงทางตรงนี่ฮะต้นทุนหน่วยเทียบต่อหน่วยเราก็ไปดูฮะ DL ต้นงวดกับ DL ปัจจุบันในโจทย์เขาบอกมาฮะ DL ต้นงวดคือ 1,000 ปัจจุบันคือ 24,200 เอามารวมกันจะได้เท่ากับ 25,200 หาหน่วยเทียบฮะหน่วยเทียบของ DL ก็คือ DL และ MO อยู่ใน CC ดังนั้นก็เอามาเลย840เอามาหารกันนะฮะได้กับ30 บาทต่อหน่วยก็จบแล้วข้อขอควายข้ององูต้นทุนต่อหน่วยของค่าใช้จ่ายการผลิตข้อสอบรอบนี้ไม่ยากนะฮะในเรื่องนี้เนี่ยใครที่ดูมานี่ใช้เวลาแป๊บเดียวมากเลยในการทำสอบก็เริ่มเหมือนเดิมนะต้นทุนหน่วยเทียบต่อหน่วยก็มาที่ MO ต้นงวดแล้วก็ MO ปัจจุบัน 6,800 แล้วก็ 10,000 เอามารวมกันฮะ 16,800 หารหน่วยเทียบฮะถ้าหน่วยเทียบก็คือเหมือนเดิมนะฮะ840 หารกันได้เท่ากับ20เนี่ยนะฮะ3 ข้อนี้เนี่ย4 ข้อนี้นะฮะ4 ข้อคอขอข้อมจถือว่าง่ายมากนะฮะคนออกข้อสอบนี่ก็ใจดีนะฮะคือไอ้ข้อนี้ถือว่าปล่อยผีไปใครดูมาก็ทำได้ไม่ยากเพราะมีข้ออื่นที่มันยากนะฮะแต่ข้อนี้ถือว่าง่ายถ้าดูมานะฮะถ้าไม่ดูมาก็คือถือว่ายากเลยเพราะจะทำไม่ได้เลยนะฮะจะงงต่อไปจอจานถามว่าต้นทุนที่ผลิตเสร็จเท่าไหร่ต้นทุนที่ผลิตเสร็จ
ต้นทุนที่ผลิตเสร็จเนี่ยเราก็ไปดูหน่วยที่เสร็จครับหน่วยที่เสร็จดูได้จากตรงนี้ก็ได้นะฮะถ้าไม่ดูในโจทย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือหน่วยที่เสร็จคือ800หน่วยเนี่ยเอาตรงนี้มาตั้งเลยฮะ800หน่วยคูณต้นทุนต่อหน่วยฮะต้นทุนต่อหน่วยก็ต้องเป็นต้นทุนต่อหน่วยของ DM DL และ MO นะฮะ DM มีตัวนี้ DL เท่านี้ MO เท่านี้รวมกันคือ100ดังนั้นต้นทุนของงานที่เสร็จ800หน่วยก็มีต้นทุนทั้งสิ้นก็คือเอาไปคูณด้วย100ตอบเลยฮะ 80,000 บาทนี่ก็คืออีก1จุดที่เขาสั่งแค่นี้เองฮะถ้าดูมาแค่นี้เองนะฮะชอชิงต้นทุนของงานระหว่างผลิตไปงวดที่จะโอนไม่ใช่ที่โอนที่จะทำต่อในงวดถัดไปต้นทุนงานระหว่างผลิตปลายงวดก็ไปดูฮะว่างานระหว่างผลิตไปงวดเนี่ยที่เรายังทำไม่เสร็จเนี่ยมันมีกี่หน่วยนี่ฮะงานระหว่างผลิตไปงวดคือ200หน่วยก็ตั้งที่200เลยนะฮะแต่ว่างานระหว่างผลิตไปงวดเนี่ยมันมีต้นทุนทั้ง DM DL และ MO ดังนั้นเราต้องเอา3ตัวนี้มาคำนวณนะฮะดังนั้นการคำนวณจะเป็นอย่างนี้ฮะ DM DL และ MO ข้อนี้ง่ายเพราะว่ามันเป็นแผนกแรกมันก็จะมีแค่นี้ฮะจำนวนหน่วยของ DM DL MO ตั้งที่200เหมือนกันเพราะหน่วยที่ยังไม่เสร็จคือ200คูณต้นทุนต่อหน่วยครับ DM คือ50 DL คือ30 MO คือ20คูณไปต้นทุนต่อหน่วยและคูณค่าความสำเร็จของต้นทุนครับเรารู้ว่าวัตถุดิบตามตรงใช้ไป80และค่าแรงและค่าจ่ายผลิตใช้ไป20ดังนั้น DM เนี่ยคูณ 80% เพราะใช้ไป 80% แล้ว DL ใช้ไป 20% MO ใช้ไป 20% คำนวณออกมาฮะจะได้ตัวเลขของต้นทุนก็ DM เนี่ย 8,000 DL เนี่ย 1,200 MO เนี่ย 800 รวมกันเนี่ยก็คือ 10,000 เขาถามว่าต้นทุนเท่าไหร่ก็ตอบเลยฮะ 10,000 เนี่ยนะฮะนี่คือคำตอบสุดท้ายแล้วคราวนี้จะรู้ได้ไงว่าเราทำถูกวิธีการใช้ก็คือไงฮะเอาต้นทุนที่เสร็จกับที่ไม่เสร็จมารวมกันก็คือตัวนี้ฮะตัวนี้ที่เสร็จกับที่ไม่เสร็จเอามารวมกันถ้าจะเช็คนะฮะรวมกันได้เท่าไหร่ฮะได้กับ 90,000 เราอยากจะรู้ว่าเราทำถูกไหมแล้วเราก็เอาต้นทุนตัวนี้มาดูกันนะฮะมารวมกัน 48,000 25,200 และค่าใช้จ่ายผลิตอีก 16,800 รวมกัน3ตัวนี้นะฮะรวมกันมันก็จะได้ระดับ 90,000 พอดีถ้ามันเท่ากันเนี่ยนะฮะแปลว่าเราทำถูกแล้วอันนี้คือการเช็คเนี่ยนะฮะนี่ก็คือการเฉลยข้อสอบอัตนัยการบัญชีนะฮะในเนื้อหาต้นทุนช่วงเป็นการสอบครั้งที่39นะฮะเนื้อหาไม่ยากนะฮะแต่ว่านานๆออกที